ชายไปเอาเชือกเส้นหัวเรือเลยพี่นี่เท่ากระโดงกันนี่แต่นี่สันการนี่นี่อะไรยังไงเดียวนี่สันการนี่โอ้ลูกเด็กก็ทิ้งหมากนี่เอาจับเลยไอ้ลูกจับมาไม่ได้ล้างไปแล้วเอานี่ขึ้นมานี่ตีเลยเอาขึ้นมาทีเลยดูยิน